ันนี้พวกเราก็ได้มาเป็นเกียรติในงานของพลอยและพี่บีนะคะก็พวกเราก็มีความสุขแทนเพื่อนเพราะว่ารู้สึกว่าพี่บีและพลอยเนี่ยรักกันดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันก็อยากจะให้เขาเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลกันไปเหมือนพี่น้องนะคะเป็นครอบครัวที่มีความสุขเหมือนพ่อแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายเป็นทางการไปไหม ไม่มีใครช่วยพูดเลยอามีมี่ก็อยากให้พี่บีกับพอมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็อยากฝากพลอยไว้ให้พี่บีดูแลทนุถนอมพลอยตลอดไปค่ะมีความสุขมากๆค่ะก็ตอนแรกคิดว่าพลอยจะอยู่เป็นเพื่อนพวกเราโสดเป็นเพื่อนพวกเราไปก่อนนะคะแต่ว่าในเมื่อพลอยได้ตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้พี่บีดูแลพลอยดีๆค่ะก็ยินดีกับพลอยมากนะก็รู้จักกันมา20กว่าปีแล้วเนาะก็วันนี้เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาดีใจมากๆขอให้พลอยกับพี่บีรักกันไปนานๆเนาะก็ขอให้พลอยมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆพูดให้ค่อยจากันก็พลอยค่อนข้างเซนซิทีฟก็อยากให้พี่บีดูแลเรื่องจิตใจนิดนึงด้วยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแต่ไม่มีใครบอกให้พลอยดูแลพี่บีเลยนะก็ฝากพลอยดูแลพี่บีด้วยนะคะดูแลกันซึ่งกันและกันขอบคุณค่ะครับสวัสดีนะครับเจ้าบ่าวสาวพี่บีกับน้องพลอยนะครับวันนี้เพื่อนๆเทพซินผมเป็นตัวแทนนะครับก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขเยอะๆนะครับดีใจกับพี่บีด้วยครับที่ได้เป็นฝากเป็นฝาเพื่อนๆลุ้นมาหลายปีแล้วครับลุ้นไหมฮะลุ้นมากครับลุ้นมากเลยใช่ไหมฮะพี่สุกรีมีอะไรจะอวยพรไหมครับก็ขอให้เพื่อนๆขอให้เพื่อนบีและน้องพลอยมีความสุขมากๆนะครับครับครับเพื่อนเล็กครับขอมีความสุขมากครับครับเพื่อนพบครับก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับครับไม่ต้องบูมเทพสลินใช่ไหมฮะไม่ต้องครับเอานิดนึงไหมพอนะครับยังไงก็ขอมีความสุขมากๆนะครับคู่บ่าวสาวครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ